สวัสดีค่ะ ฉันคือครูซินหยาจากวันฟูตี้นะคะ ในการทำงานต่างแดน การมีชีวิตที่มั่นคง สุขภาพใจที่ดี และร่างกายที่แข็งแรงคือพื้นฐานที่สำคัญมาก ใน2 ตอนก่อนหน้านี้ เราได้เรียนรู้ข้อมูลที่ต้องเตรียมก่อนไปทำงานต่างประเทศ และยังได้ฝึกสังเกตอีกว่าตัวเองกำลังเผชิญความเสี่ยงหรือเข้าข่ายการใช้แรงงานบังคับหรือไม่ แล้วเมื่อเราเริ่มทำงานจริงๆ จะต้องทำอย่างไรเพื่อให้มั่นใจสิทธิของเรายังคงได้รับการคุ้มครองอยู่ วันนี้เราจะติดตามมะลิผู้ที่เพิ่งเริ่มงานในต่างประเทศไปพร้อมกันกับแผนที่สิทธิแรงงานที่ได้ผ่านจุดสำคัญต่างๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยค่ะในสัปดาห์แรกของมะลิในโรงงานทุกอย่างยังดูใหม่และน่าตื่นเต้นแต่เมื่อปริมาณงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเธอก็พบว่าชั่วโมงทำงานล่วงเวลาของตัวเองมากขึ้นทุกสัปดาห์จนไม่มีเวลาได้พักผ่อนหรือรับประทานอาหารอย่างเหมาะสมจนกระทั่งหัวหน้างานบอกกับเธอว่าถ้าเหนื่อยเกินไปบอกฉันได้นะตอนนั้นเองมะลิจึงรู้สึกว่าจริงๆแล้วเธอมีสิทธิ์เลือกว่าจะทำงานล่วงเวลาหรือไม่ใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วหลายประเทศมีกฎหมายกำหนดชั่วโมงการทำงานไว้อย่างชัดเจนก่อนออกไปทำงานต่างประเทศจึงควรตรวจสอบกฎหมายแรงงานของประเทศปลายทางหรือดูรายละเอียดในสัญญาจ้างและกฎระเบียบของบริษัทโดยทั่วไปแล้วชั่วโมงทำงานปกติไม่เกินเวลา8ชั่วโมงทำงานสัปดาห์ละ 5-6 วันรวมเป็นชั่วโมงปกติประมาณ 40-48 ชั่วโมงและต้องมีวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างน้อย1วันติดต่อกัน24ชั่วโมงสถานการณ์ที่มะลิพบเจอชั่วโมงที่เกินจากเวลาทำงานปกติถือว่าเป็นการทำงานล่วงเวลาหรือการทำ OTหากทั้งสองฝ่ายยินยอมทำตามกฎหมายและได้รับค่า OT หรือวันหยุดชดเชยอย่างถูกต้องก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายตามแนวทางขององค์การแรงงานระหว่างประเทศชั่วโมงการทำงานรวมไม่ควรเกิน60ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ละประเทศอาจมีข้อกำหนดเรื่องเพดานชั่วโมงทำงานและอัตราค่าทำ OT ที่แตกต่างกันแนะนำให้ค้นหาข้อมูลโดยใช้คีย์เวิร์ดว่าชื่อประเทศชั่วโมงทำงานประเภทงานเพื่อดูข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการรัฐบาลเพื่อทำความเข้าใจกฎหมายการทำงานของประเทศนั้นๆคุณทราบไหมคะว่าคุณทำงานจริงวันละกี่ชั่วโมงมีช่วงเวลาพักที่แน่นอนหรือไม่การได้พักผ่อนเพียงพอจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูและทำให้คุณทำงานและใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงมากขึ้นค่ะวันหนึ่งมะลิเป็นไข้หวัดเธอลังเลว่าจะขอลาหยุดดีไหมเพราะกลัวว่าหัวหน้างานจะคิดว่าเธอไม่มีความรับผิดชอบต่อมาเพื่อนร่วมงานเตือนเธอว่าถ้ารู้สึกไม่สบายลาป่วยได้นะพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนแล้วมะลิจะสามารถลาหยุดแบบไหนได้บ้างมาดูกันเลยค่ะระบบวันลาของแต่ละประเทศอาจไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะมีวันลาประเภทต่อไปนี้ลาพักผ่อนประจำปีเป็นวันลาพร้อมค่าจ้างที่ได้หลังทำงานครบกำหนดพนักงานสามารถขอลาและตกลงวันหยุดกับหัวหน้าได้จำนวนวันลามักจะเพิ่มขึ้นตามอายุงานลาป่วยใช้ว่าเจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บโดยทั่วไปจะได้รับค่าจ้างบางส่วนลากิจหรือลาโดยไม่ได้รับค่าจ้างสำหรับจัดการเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัวประเภทนี้มักจะไม่มีค่าจ้างวันลาที่พบได้ทั่วไปยังมีเช่นลาแต่งงานลางานศพลาประจำเดือนเป็นต้นหลายบริษัทจะระบุประเภทการลาวิธีการคำนวณค่าจ้างขั้นตอนการลาและเอกสารที่ต้องใช้ไว้ในสัญญาจ้างงานหากคุณไม่มั่นใจสามารถตรวจสอบในกฎระเบียบของบริษัทหรือสอบถามหัวหน้าได้โดยตรงเพื่อยืนยันข้อมูลเกี่ยวกับวันลาเมื่อรู้จักประเภทวันลาต่างๆแล้วลองคิดดูนะคะถ้ามะลิทำงานครบ1 ปีและอยากกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวคุณควรทำอย่างไรมะลิสามารถสอบถามหัวหน้าหรือฝ่ายบุคคลเกี่ยวกับจำนวนวันลาพักร้อนที่มีแล้ววางแผนการเดินทางตามวันลาที่ใช้ได้หากจำนวนวันที่ต้องการหยุดมากกว่านั้นก็สามารถขอเพิ่มเป็นลากิจหรือลาโดยไม่รับค่าจ้างได้ค่ะเวลาผ่านไปไม่นานมะลิก็ได้รับเงินเดือนก้อนแรกเธอดีใจมากแต่ในสลิปเงินเดือนไม่มีภาษาไทยเมื่อเธอใช้แอปแปลภาษาก็ยังมีบางรายการที่ไม่เข้าใจเช่นค่าจ้างขั้นต่ำค่าล่วงเวลาหักเงินตามวันลาเป็นต้นหัวหน้าจึงบอกว่ารายการพวกนี้คำนวณตามชั่วโมงการทำงานนะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวฉันอธิบายให้ได้จริงๆแล้วในหลายประเทศรัฐบาลจะกำหนดไว้เลยว่านายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำตามกฎหมายท้องถิ่นหรือมากกว่านั้น
ถ้าอย่างกรณีของมะลิที่มีทำโอทีหรือมีวันลาที่ถูกหักเงินยอดเงินเดือนที่เธอได้รับก็จะถูกปรับเพิ่มหรือลดตามกฎเกณฑ์ดังนั้นหากมีการหักเงินที่กฎหมายกำหนดให้หักได้จนทำให้ยอดรับจริงต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำก็ไม่ได้หมายความว่านายจ้างต้องทำผิดกฎหมายนะคะเพื่อป้องกันความสับสนและให้เห็นข้อมูลเงินเดือนอย่างโปร่งใสสลิปเงินเดือนควรมีรายการดังนี้เป็นภาษาที่พนักงานอ่านได้ค่าจ้างขั้นต่ำค่าล่วงเวลารายการหักเงินเช่นหักตามวันลาหรือค่าประกันที่จะพูดถึงดังต่อไปนี้และต้องมียอดเงินสุทธิจ่ายจริงนอกจากนี้หากพนักงานทำงานในตำแหน่งเดียวกันค่าจ้างขั้นต่ำต้องเท่ากันไม่ว่าจะเป็นเพศอายุหรือสัญชาติใดก็ตามถ้ามีรายการไหนที่ยังไม่แน่ใจอย่าลืมสอบถามหัวหน้าหรือบริษัทจัดหางานเพื่อให้มั่นใจว่าเข้าใจที่มาของรายได้ทุกบาททุกสตางค์ค่ะวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานของมะลิถูกเครื่องจักรบาดมือโดยไม่ตั้งใจเขากังวลว่าหากต้องลางานอาจถูกหักเงินเดือนแต่โชคดีที่หัวหน้าพาไปพบแพทย์ทันทีเลยบอกว่าไม่ต้องกังวลนะประกันจะช่วยคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลและเงินเดือนของคุณจะจ่ายตามปกติเหตุการณ์นี้ทำให้มะลิรู้ว่าในหลายประเทศนายจ้างมีหน้าที่จัดทำประกันสุขภาพหรือประกันที่เกี่ยวกับการทำงานให้กับลูกจ้างโดยนายจ้างและลูกจ้างจะร่วมกันจ่ายค่าเบี้ยประกันซึ่งจะช่วยรองรับค่าใช้จ่ายเมื่อเจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุจากการทำงานโดยเฉพาะกรณีที่บาดเจ็บจากการทำงานซึ่งมักถูกจัดว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานในช่วงที่ลางานด้วยเหตุนี้หรือที่เรียกว่าการลางานเนื่องจากอุบัติเหตุจากการทำงานบริษัทไม่สามารถหักเงินเดือนได้คุณสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศที่ทำงานอยู่โดยใช้คำค้นว่าแรงงานต่างชาติประกันแรงงานประกันสุขภาพอุบัติเหตุจากการทำงานสิทธิประโยชน์อุบัติเหตุจากการทำงานหรือสอบถามโดยตรงจากนายจ้างหรือบริษัทจัดหางานก็ได้มะลิตั้งครรภ์ในประเทศที่เธอทำงานอยู่ช่วงแรกเธอกังวลมากว่าจะถูกขอให้ออกจากงานแต่หัวหน้ากลับไม่กดเลยแถมยังเป็นห่วงสุขภาพของเธอและช่วยปรับงานจากงานที่ใช้แรงมากไปเป็นงานตรวจสอบคุณภาพแทนจริงๆแล้วลูกจ้างที่ตั้งครรภ์มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเช่นมีสิทธิ์ลาคลอดก่อนและหลังคลอดบางประเทศในช่วงตั้งครรภ์มีสิทธิ์ขอลาคลอดของบิดาและคู่สมรสมีสิทธิ์ลาเพื่อดูแลภรรยาช่วงคลอดบุตรแต่ละประเทศมีกฎเกณฑ์ไม่เหมือนกันทั้งจำนวนวันลางานและวิธีการจ่ายเงินในช่วงลาคลอดจึงแนะนำให้สอบถามนายจ้างหรือฝ่ายบุคคลโดยตรงเพื่อให้มั่นใจว่าคุณเข้าใจสิทธินั้นเองอย่างครบถ้วนและที่สำคัญมากคือโดยหลักแล้วนายจ้างไม่สามารถไล่ออกหรือส่งกลับประเทศหรือหักลดเงินเดือนเพียงเพราะคุณตั้งครรภ์หรือคลอดบุตรได้ถ้างานเดิมหนักเกินไปหรือมีความเสี่ยงคุณสามารถคุยกับนายจ้างเพื่อขอปรับประเภทงานหรือเวลาทำงานให้เหมาะกับสภาพร่างกายหรือหากต้องการกลับประเทศชั่วคราวเพื่อพักก็สามารถขอปรึกษาและวางแผนได้เช่นกันค่ะทีนี้มาถึงคำถามสำคัญถ้านายจ้างให้คุณเซ็นเอกสารตั้งแต่ก่อนเริ่มทำงานว่าถ้าตั้งครรภ์ต้องลาออกคุณจำเป็นต้องทำตามหรือไม่ต้องกังวลนะคะเอกสารแบบนั้นถือว่าเป็นโมฆะใช้ไม่ได้ตามกฎหมายข้อตกลงใดๆที่บังคับให้ลาออกเพราะตั้งครรภ์ถือเป็นสิ่งที่กฎหมายไม่รองรับและก่อนเริ่มงานนายจ้างก็ไม่สามารถบังคับให้ตรวจการตั้งครรภ์ให้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องการตั้งครรภ์เท่านั้นนะคะเงื่อนไขใดๆที่ขัดต่อกฎหมายและทำให้สิทธิลูกจ้างต่ำกว่าการคุ้มครองพื้นฐานล้วนเป็นโมฆะเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างชั่วโมงทำงานหรือสิทธิการตั้งครรภ์อย่าลืมกล้าถามและตรวจสอบให้ชัดเจนเสมอนะคะยินดีด้วยนะคะที่มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะคะบางครั้งในการทำงานเราอาจเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดเช่นการถูกแตะเนื้อต้องตัวโดยไม่เหมาะสมการถูกล้อเลียนเพราะรูปลักษณ์หรือสำเนียงหรือการถูกกลั่นแกล้งอย่างไม่เป็นธรรมสถานการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณที่ควรระวังและสามารถขอความช่วยเหลือได้ค่ะตอนนี้มาดูกันว่ามะลิรับมืออย่างไรครั้งหนึ่งขณะที่มะลิกำลังทำงานกับเครื่องจักรเพื่อนร่วมงานผู้ชายเดินเข้ามาแล้วโอบไหล่ของเธอพร้อมพูดว่าเธอเก่งมากเลยนะมะลิจึงยิ้มตอบกลับอย่างสุภาพว่าขอบคุณค่ะแต่ครั้งหน้าบอกฉันเฉยๆก็ได้นะคะไม่ต้องแตะตัวค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่หรือมีพื้นเพแบบใด
ทุกคนสมควรได้รับความเคารพถ้าคุณเจอคำพูดหรือพฤติกรรมที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ คุณสามารถบอกความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนเหมือนที่มะลิทำเพื่อให้เขารู้ว่าพฤติกรรมแบบนั้นไม่เหมาะสม แต่ถ้าพฤติกรรมเหล่านั้นยังเกิดขึ้นซ้ำๆคุณควรบันทึกเวลาสถานที่และเหตุการณ์แล้วแจ้งหัวหน้างานหรือฝ่ายจัดการเพื่อขอให้บุคคลที่ 3 ช่วยตรวจสอบและแก้ไขในหลายประเทศกฎหมายมีการกำหนดชัดเจนว่าการคุกคามทางเพศคืออะไรและมีช่องทางร้องเรียนเพื่อปกป้องความปลอดภัยของลูกจ้างทุกคนนอกจากช่องทางร้องเรียนในบริษัทแล้วหน่วยงานแรงงานของรัฐบาลก็มักมีระบบรับร้องเรียนรวมถึงมีบริการล่ามความช่วยเหลือด้านกฎหมายหรือการปรึกษาด้านจิตใจสามารถย้อนดูคำแนะนำในวิดีโอแรกประกอบได้ค่ะจำไว้นะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธแม้พฤติกรรมเหล่านี้อาจไม่ทำให้เกิดบาดเจ็บทางร่างกายทันทีแต่สามารถกระทบต่อสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตของคุณได้การรู้จักขอบเขตและกล้าบอกความต้องการของตัวเองไม่เพียงช่วยปกป้องตัวเองแต่ยังช่วยสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ปลอดภัยและเคารพซึ่งกันและกันด้วยค่ะวันนี้เราได้เดินทางไปพร้อมกับมะลิบนแผนที่สิทธิแรงงานที่ช่วยให้ทำงานได้อย่างสบายใจตั้งแต่เวลาทำงานการลางานเงินเดือนประกันต่างๆไปจนถึงสิทธิของพนักงานที่ตั้งครรภ์และสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นมิตรเราได้ทำความเข้าใจกับเงื่อนไขพื้นฐานและการคุ้มครองที่ควรได้รับเพื่อให้การทำงานในต่างแดนมีความมั่นคงปลอดภัยและดูสุขภาพกายใจได้ดียิ่งขึ้นในตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้อยากชวนคุณลองคิดดูว่ามีเรื่องไหนบ้างที่คุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ที่สุดหรือตรงกับประสบการณ์ของตัวเองมากที่สุดและแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนที่ทำงานต่างประเทศรวมถึงร่วมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณด้วยได้นะคะพวกคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคนได้มากกว่าที่คุณคิดขอให้ทุกเส้นทางต่อจากนี้เต็มไปด้วยความเคารพความเข้าใจและขอให้คุณดูแลตัวเองได้อย่างดีเสมอแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ